ล็อกแลนด์สตูดิโอวันนี้ป้าทุกคนมาเที่ยวความแก่นะครับผมนั่นคือเทนี้เลยครับผมลานสาขาความแก่นะครับผมลานสาขาความแก่นี่ตั้งอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนวัดเจดีย์นะครับผมอำเภอลานสาขาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผมสำหรับเทนี้ไม่มีขาเข้าชมนะครับแล้วก็บริเวณความแก่มีร้านกาแฟนะครับผมให้บริการแล้วก็มีอาหารแก่แล้วก็อาหารปลาคราฟนะครับจำได้ด้วยสำหรับที่นี้เปิดตั้งแต่9 โมงครึ่งจนถึง5 โมงเย็นนะครับผมสำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมไม่เต็มไปในป่าลูกป่าล้านไปเที่ยวได้ครับผมบอกเลยครับตกใจกับลูกล้านของคุณแน่นอนครับผมSilence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream. You